คนที่เสียน้ำตาก็คือคนนี้ ใช่เพราะว่าเรื่องราวมากมายในชีวิตครับหลายๆอย่างที่แบบว่าเขาเจอซึ่งผมก่อนให้ผมไม่เทคอะไรไงซึ่งแบบพอผมเริ่มเทคแล้วเริ่มเอาตัวลงไปเล่นมากขึ้นเลยรู้สึกว่าโอเคเราเริ่มรู้สึกตามเขาพอเขารู้สึกไม่ดีผมก็รู้สึกไม่ดีผมเกิดขั้นระแวงว่าเขาจะรู้สึกภาวะอะไรเงี้ยตลอดเวลาซึ่งแบบพอเรารู้สึกแบบนั้นนะเราก็เริ่มเข้าใจเขามากขึ้นว่าเขารู้สึกอะไรสวัสดีครับผมวิลเลียมครับสวัสดีครับผมเอสครับรู้สึกว่าเราได้เหมือนที่ชีวิตเริ่มจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าเราได้รู้จักอีกศาสตร์หนึ่งของการที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันก็คือการแสดงก็เรามีอีกผลงานหนึ่งที่เราแบบว่าภาคภูมิใจมากๆที่เราแบบอยากจะมีมานานแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าแฟนคลับติดตามตั้งแต่แรกๆเนี่ยช่วงตั้งแต่ประกวดเลยก็ผมอยากเป็นนักแสดงมากซึ่งวันนี้ก็ได้ทำแล้วก็มีผลงานที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่ากำลังเปลี่ยนไปมากๆแล้วก็แฟนคลับก็มาจากหลายๆที่จากเพลงด้วยจากซีรีส์ด้วยหรือว่าจากเพลงเดี่ยวด้วยก็ใช่ครับหลายทางช่วงนี้รู้สึกว่าแบบกำลังออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองมากเลยครับเพราะว่าคือเราแบบทำสิ่งเดิมๆมานานมากเลยว่ายน้ำเนาะแล้วเหมือนตอนนี้ก็คืออย่างที่พี่รู้กันก็คือเราแบบมาทำวงการบันเทิงเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบมันอยู่ในสเตจของการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองแหละแต่ว่ายิ่งแบบปลายปีที่แล้วต้นปีเนี้ยรู้สึกว่าแบบได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากได้แบบมันเป็นการท้าทายชีวิตที่แบบเราไม่เคยคิดว่าแบบสักครั้งหนึ่งแบบเราต้องมาทำสิ่งเนี้ยแต่ว่าทุกวันนี้เราต้องแบบขึ้นเวทีเราต้องร้องเพลงเราต้องเรียนเต้นรู้สึกว่าแบบคือคนที่สนิทรอบข้างหรือแม้แต่ครอบครัวเองก็จะแบบโหเซอร์ไพรส์อะว่าเอสทำสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยคือแบบเพื่อนเจอเพื่อนเก่าๆแบบนัดเจอกันเพื่อนก็แบบเฮ้ยจริงเหรอแบบเอสร้องเพลงแล้วหรอหรือว่าเอสแบบเห็นมึงใน Netflix แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็บอกเราก็ภูมิใจเนาะเรารู้สึกว่าแบบมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำแล้วก็ทุกวันนี้ต้องมาแบบได้ทำแล้วก็แบบได้มานั่งเรียนรู้ได้มามันคือท้าทายมากเลยครับรู้สึกว่าเป็นช่วงของการพัฒนาตัวเองครับผมรู้สึกว่าคือเราได้เจออีกเส้นทางหนึ่งในชีวิตที่เราไม่เคยรู้ตัวว่าเราอยากทำแต่ว่าทุกวันนี้เรามีความสุขที่จะได้ทำแล้วก็เป็นเส้นทางที่รู้สึกว่าเรามั่นคงทำให้รู้สึกว่ามั่นคงในชีวิตอะไรเงี้ยครับคือเรารู้สึกเคว้งนิดนึงตอนเรียนจบรู้สึกว่าเราทำอะไรต่อดีอะไรเงี้ยครับแต่พอเหมือนแบบมีซีรีส์มีเทมโปมาเรารู้สึกว่าแบบนี่แหละสิ่งที่เราจะโฟกัสไปในแบบช็อตเทอมลองเทอมอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าจริงๆผมไม่รู้ว่าทำงานไวไปหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมได้อะไรมาเร็วเหมือนกันซึ่งแบบหลายๆอย่างมันมาเร็วมากซึ่งผมก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันแต่ว่าก็แอบคิดว่าเร็วก็จริงแต่เรายังไม่ได้เก่งทุกอย่างถ้าพูดจริงแล้วเพราะว่าเหมือนเราเนี่ยเราอาจจะแบบว่าร้องเพลงมาเราอาจจะแข่งเรื่องร้องเพลงแต่ว่าเรื่องการแสดงกับเรื่องการเต้นเนี่ยซึ่งแบบเราไม่เคยเลยซึ่งแบบเรามีโอกาสได้ลองมาก่อนซึ่งแบบว่าเราก็เคยไม่ชอบมาก่อนเหมือนกันแต่ว่าพอได้กลับมาทำอีกทีนึงก็รู้สึกว่าในการแสดงเนี่ยตอนแรกตอนเวิร์กช็อปช่วงเรียนประมาณม.ปลายผมมีได้ลองเรียน acting ดู acting class แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเลยเราอายคนที่เราต้องแบบเป็นเสือเป็นสิงโตเป็นสัตว์นู่เป็นคนนี่คนนั้นซึ่งแบบเราเคยคิดว่าเราจะไม่เรียน acting เราไม่แสดงก็ได้เราไม่มีหนังก็ได้เพราะว่าเราไม่ตอนนั้นไม่ใช่เซสโซนของเราอะพอมีโอกาสได้เข้าวงการมาได้ลองมาทำก็รู้สึกว่าโอเคเราเปิดใจดูพอเราได้ลองมันจริงๆรู้สึกว่ามันสนุกว่ะที่เราได้เรียนรู้ชีวิตของคนนี้ว่าเป็นยังไงรู้สึกอะไรอยู่หรือพบเจออะไรมาก็แบบซึ่งมันแตกต่างจากวิลเลียมเลยเพราะว่าผมไม่เคยต้องแบบอยากจะเรียนอยากจะรู้ว่าแบบว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงจุดนี้ผมรู้สึกว่าผมได้อยากเรียนรู้อะไรกับเทมมากขึ้นได้แบบเป็นตัวละครมากขึ้นหรือเป็นอย่างอื่นมากขึ้นแล้วก็เขาไปจะเรียนรู้มากขึ้นคือเราตัดสินใจอยู่นานมากเพราะว่าว่ายน้ำมันคือชีวิตเรา
แล้วรู้สึกว่าถามว่าอยากทำต่อไหมตอนเนี้ยยังรู้สึกว่ายังอยากกลับไปว่ายอยู่เลยยังอยากมันแข่งมาตลอดชีวิตอะยังรู้สึกว่าแบบคือเราไม่ได้เป็นคนชอบการแข่งขันขนาดนั้น แต่พอเหมือนออกมาแล้วรู้สึกว่าคิดถึงอะก็รู้สึกว่าก็ยังถ้ามีโอกาสก็ยังอยากกลับไปครับแต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่โฟกัสคือวงการบันเทิงแล้วมันก็พอเหมือนแบบมาเลือกเรื่องเนี้ยครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ในชีวิตเหมือนกันเลยครับเพราะว่าก็เหมือนเราเคยเป็นคนที่เก่งในเส้นทางหนึ่งอะแต่พอมาเส้นทางเนี้ยเราเป็นแบบ nobody เราเป็นแบบว่าเราไม่เก่งอะไรเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมัน challenging มากๆก็ที่บอกว่ารู้สึกว่าเป็นปีแห่งการท้าทายอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ได้เรียนรู้คือพอมาอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าสปอตไลท์ครับมันเป็นวงการบันเทิงเนาะคนรู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรเราต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบตอนที่เราว่ายน้ำอยู่อะเราจิตใจเราอะรู้สึกว่าเราแข็งแกร่งมากเลยนะในเรื่องของการที่ว่าเราต้องแบกรับความกดดันการแพ้การชนะหรือแบบการฝึกซ้อมเป็นปีแล้วแข่งแค่ไม่กี่วิอะไรเงี้ยเวลาไปแข่งความกดดันที่ได้รับจากกองเชียร์หรือการที่ต้องลงสนามใหญ่ๆอะรู้สึกว่าแบบเราแฮนเดิลตรงนั้นได้ดีพอสมควรแต่พอมาตรงเนี้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้วพอมันเป็นโซเชียลอะแล้วเราก็ไม่ได้เก่งในการใช้โซเชียลมากขนาดนั้นรู้สึกว่าแบบเราต้องฝึกจิตใจตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเหมือนแบบเราอยู่ในจุดที่เราไม่ได้มองทุกคนเห็นแต่ว่าทุกคนมองเราเห็นนะทำให้เรารู้สึกว่ามันก็มีฟีดแบ็กหรืออะไรเข้ามาเยอะมากนะครับทำให้เรารู้สึกว่าแบบตรงนี้คือบททดสอบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะไปข้างหน้าต่อได้อย่างแบบแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับที่คนรู้จักเยอะจริงๆน่าจะเป็นช่วงปี 2023 ซึ่งผมรู้สึกว่าโหกว่าจะรู้จักอ่ะมันก็เป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงท้ายๆของเส้นทางแล้วครับแต่คือก่อนหน้านั้นนะที่คนยังไม่รู้จักเราอะเราไม่รับกำลังใจเราไม่รับการสนับสนุนหรือซัพพอร์ตมากขนาดนั้นนะมันยากมากเลยนะกับการที่เราต้อง try hard in the dark อะแล้วพอเราประสบความสำเร็จอะเราเพิ่งมาอยู่ในที่ที่แบบอยู่ในสปอตไลท์อะผมรู้สึกว่าแบบมันใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็รู้สึกขอบคุณที่วันหนึ่งอ่ะเราพยายามขึ้นมาแล้วพอเราได้ไปแข่งอ่ะมันมีคนรู้จักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็อยากให้คนรู้จักนักกีฬาว่ายน้ำเยอะกว่านี้เพราะว่าจริงก็กีฬาว่ายน้ำไม่ได้เป็นกีฬาที่บูมในประเทศไทยหรือไม่ได้เป็นกีฬาที่เป็นกีฬาอาชีพหรือเวลโนนหรือคนที่แบบแรงมงเชียร์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้รู้สึกว่าแบบคือเราคุยกันกับในหมู่นักกีฬาว่ายน้ำว่าแบบคือถ้าสมมติว่าแบบเราเป็นเลเวลของทีมชาติในกีฬาอื่นน่ะเราน่าจะใช้ชีวิตได้สบายกว่านี้เนาะเราน่าจะได้รับการซัพพอร์ตดีกว่านี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบกับกันอ่ะนักกีฬาว่ายน้ำเรามานั่งคุยกันว่าแบบเราเจ็บเลยบางทีเราต้องไปหาหมอเองหรือแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมันก็ค่อนข้างยากครับผมก็เลยอยากให้แบบคนซัพพอร์ตนักกีฬาว่ายน้ำเยอะตัวเองครับ คือจริงๆก็ไม่เคยคิดว่าเราแข่งกับคนอื่นมาตั้งแต่ตอนว่ายน้ำนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าคือถ้าเราดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่คนอื่นจะดีกว่าเราอ่ะเราก็ภูมิใจที่เราดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบถ้าเราโมเดลเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราไม่มีวันดีพอแต่ถ้าสมมติว่าแบบเราเทียบกับตัวเองอ่ะแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งนี้ให้ได้แล้วเราพยายามไปเรื่อยแล้วทำได้สิ่งใดต่อไปที่เราอยากทำได้เหมือนแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าตัวเองคือคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของตัวเองเพราะว่าถ้าเราดีขึ้นเรื่อยๆเราจะไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยผมรู้สึกว่าเหมือนที่เบสบอกมันมีบททดสอบมาตลอดว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างซึ่งด้วยความที่ผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นแล้วก็เรารู้สึกมากขึ้นเทคมากขึ้นมากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเราแบบเราเจออะไรมาอย่างเงี้ยเราก็แบบเราไม่ได้เทคกลับมาแบบให้มันเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนมันเริ่มมาประมาณปีนี่แหละครับหรือว่าสิ้นปีที่แล้วนี่แหละรู้สึกว่าอยู่ดีเราก็แบบเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้น
อืม เขารู้เพราะผมแชร์เขาอยู่ ก็คือเมื่อก่อนผมไม่เทคเลย ผมแบบช่างมันแบบ อือฮึ จะไปเครียดทำไมอะไรเงี้ยมาเถอะอะไรเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยเหมือนเรานิ่งขึ้นแล้วเราแบบว่าเราลิสต์มาแล้วว่าสิ่งเนี้ยทำไมมันถึงเกิดขึ้น เพราะอะไรมันเป็นเพราะเราหรือเปล่าหรือมันเป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยคือเหมือนเรารู้สึกว่าเราอ่อนโยนขึ้นแล้วก็ด้วยdaily life ของเราอะเปลี่ยนไปด้วยแบบอยู่ดีเราเป็นคนอ่อนโยนขึ้น ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนั่นแหละเกิดจากอะไร แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าผมได้เป็นเทม อืม ได้ลองเป็นเทมมาก่อน ซึ่งเทมเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนเทคแคร์เป็นเอาคน awareness กว้างมากซึ่งวิลเลียมโคตรแคบ awareness คือแบบว่ารู้แค่เนี้ยคนอื่นจะเป็นอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยซึ่งพอได้เป็นเทมเราได้หยิบบางอย่างที่เป็นความดีของเทมมาแล้วก็รู้สึกว่าเราได้อ่อนโยนขึ้น เราได้เทคแคร์คนอื่น แล้วเรามีความสุขเมื่อก่อนเรากล้าเนี่ยแค่แบบว่าในการตักข้าวให้คนอื่นนะครับผมแบบผมกลัวอายคนอะกลัว ช อาย อบจัดตัวเองไงหมายถึงว่าแบบไม่ค่อยแสดงความรักหมายถึงว่าแบบไม่ได้แบบแสดงออกอะ ผมจะเป็นคนบอกว่าสมมติผมรู้สึกรักใครบางคนเนี่ยเฮ้ยรักนะไม่มีทางผมจะไม่พูดแน่นอนผมจะแบบสกินชิปมากกว่าหรือแบบจริงๆสกินชิปก็อาจจะแบบยากนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งแบบพอมาตอนเนี้ยเหมือนเราแบบเราแอคมากขึ้นว่าเราอะโอเคเราจริงๆเราแบบใส่ใจอยู่นะอะไรเงี้ยจริงๆเรารักคนนี้เรารู้สึกดีกับคนนี้นะแต่ว่าเราแค่ไม่เคยทำแต่พอได้ทำรู้สึกว่ามีความสุขที่แบบเหมือนเรากลับมาคิดแล้วมีความสุขไม่เคยเลยครับ เคย แบบเหมือนอยู่คนละศาสตร์เลยอะคนละโลกเล ค ย นละโลก ใช่ตอนแรกๆตอนเจอกันผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมรู้สึกว่าโอเคเราแค่ร่วมงานกันแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าโอเคพอเราได้มาทำงานกันเนี่ยเราได้เป็นคู่กันเป็นพาร์ทเนอร์กัน ซึ่งเราก็แค่ทำงานเราเป็นเพื่อนกันปกติ เราแค่ทำงานเสร็จแยกย้ายใช้ชีวิตของตัวเอง แต่พอได้มาถึงจุดนี้ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีแล้วมากกว่านั้นเยอะมาก เพราะว่าผมมีอะไรผมแชร์กับพีเอสตลอดว่าแบบว่าผมรู้สึกงี้นะผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าเหมือนเขาคือที่ปรึกษาคนหนึ่งเลยแล้วกันแบบเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่าคอยกีบแอดไวซ์ต่างๆแบบว่าไม่รู้จะเจอปัญหาอะไรมาหรือว่าเรามีความสุขเราก็แชร์เขามันเป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่ผมไม่เคยเจอกับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักต่างๆเพราะว่าตอนนี้พอแบบได้รับแบบนั้นมาเรารู้สึกว่าถ้าเราทำแบบนั้นนะกับคนอื่นน่ะก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเขาทำกับเราแล้วเราก็รู้สึกดีเพราะเราเหมือนแบบเราอยู่ในทุกพาร์ทของชีวิต เพราะว่าไม่ว่าเขาจะเจออะไรมาเขานึกถึงเราพอเหมือนตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอเนี่ยผมคิดถึงเขาซึ่งแบบมันแบบเหมือนเป็นการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเพราะว่าผมจริงๆอ่ะถ้าผมกับพีเอสอ่ะเหมือนแบบถ้าพูดจริงเราเจอปัญหากันเยอะในการแบบว่าในการที่จะเข้าหากันในการที่จะเหมือนเราพยายามสนิทกันเร็วมากเพราะว่าเราต้องรู้เราต้องเล่นคู่กันซึ่งมันเกิดเอฟเฟกต์ตามมาก็คือเรามีกำแพงแบบพีเอสมีกำแพงบ้างผมมีกำแพงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบช่วงตอนแรกพีเอสเป็นคนแบบว่าถ้าให้ใจใครไปแล้วอะเราต้องแบบให้กลับซึ่งผมไม่ไงคือพอเขาให้ใจมาผมปิดซึ่งมันเลยสวนทางกันซึ่งผมก็เลยพอผมให้ใจปุ๊บพีเอสปิด มันเกิดการสวนทางนี้เยอะเกิดขึ้นแล้วแบบว่าเราก็ผ่านมาเยอะจนแบบว่าต่างคนต่างร้องไห้บ้างต่างเยอะมากซึ่งแบบว่าไม่มีแล้วมากกว่านั้นที่ผมจะแบบเล่าได้ไม่หมดแต่ว่าพอมาถึงจุดที่แบบว่าเราแฮนเดิลมันได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆจนแบบว่ารู้สึกว่าการใช้ชีวิตด้วยกันอะเมื่อก่อนผมแบบนั่งในรถ PS คือแบบว่าต้องหาเรื่องอะไรพูดปะวะ รู้สึกออกเวิร์ดกับการอยู่ด้วยกัน2 คน ต้องเปิดเพลงไหม ใช่รู้สึกแบบใช่ถ้าเราปิดเพลงอ่ะเกรงแน่เลยอ่ะแบบทำอะไรดีอะไรเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยเหมือนเราแบบเราสบายใจซึ่งกันและกันแบบเราทำอะไรแบบเรานิสัยเป็นไงอะไรเงี้ยหรือว่าเราแบบเราเจออะไรมาเราแชร์อะไรมาบอกเพียรบอกทำงี้นะวิลเลียมบอกเพียรทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเหมือนมันเกิดการแชร์กันแล้วก็หาตรงกลางมันเลยแบบตอนนี้ไปด้วยกันได้ผมไม่เคยต้องทำความรู้จักใครมากเท่า PS ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเพราะอาจจะด้วยทำงานด้วยกันด้วยและเราอยู่ใกล้ชิดกันซึ่งแบบว่าบางอย่างที่ผมแบบว่าคือเราเคย
พี่เอสเคยคิดว่าหรือผมเนี่ยเคยคิดว่า หรือว่าไม่เอาเราดีวะเราแค่ทำงานกัน แล้วก็แยกย้ายไหม แยกย้ายไหม แต่พอเราลองมาคิดแบบมาลิสต์ว่ามันจะเกิดผลเสียนี่นะเราจะทำงานแบบไม่เฮลตี้นะเพราะว่าเราทำงานกันระยะยาวพอได้ลองมาคุยกันคือเราคุยกันหลายรอบมากๆครับแบบนับไม่ได้จริงแบบคุยกันแชร์กันแล้วก็ไปด้วยกันได้ เพราะว่าคนรอบข้างน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราเจออะไรมา ก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นยังไง ก็จริงๆก็ไม่เซอร์ไพรส์อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาคิดอะไรแล้วก็รู้ว่าเราเจออะไรกันมาบ้างเนี่ยเราคุยกันบ่อยมากเราดีทอล์กกันบ่อยมากใช่ครับผมแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็คือขอบคุณเทมโปที่ทำให้เรามาเจอกันเพราะว่าไม่งั้นอ่ะคือถ้าไม่มีซีรีส์เรื่องเนี้ยไม่รู้เลยนะว่าจะไปรู้จักไม่รู้จะไปรู้จักวิลเลียมจากไหน ไม่รู้จะไปแบบมาทำงานด้วยกันได้ยังไงอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออย่างที่วิลเลียมบอกครับคือหมายถึงว่าแบบความแตกต่างของเราทั้งสองคนอ่ะพอมาเจอกันอ่ะมันใช้เวลาในการแบบเบลนด์อินด้วยกันอะไรเงี้ยผมแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือเคยได้ยินมาคนอื่นบอกว่าแบบคือถ้าสมมติว่าเราอยู่กับใครแล้วมันเงียบอ่ะเรารู้สึกสบายใจอ่ะมันก็รู้สึกสบายใจหมายถึงว่าทุกวันนี้คือเราอยู่กันสองคนต่อให้ไม่พูดอะไรมันเป็นความเงียบอ่ะแต่คือความเงียบมันก็แค่ความเงียบหมายถึงว่าแบบเราไม่รู้สึกว่าเราต้องทำให้มันไม่เงียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็สบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เขาเป็นคนไม่มีเลเยอร์ครับหมายถึงว่าเห็นอะไรก็เป็นแบบนั้นรู้สึกว่าคนแบบนี้คือจริงใจ ใช่เพราะว่าคือแบบเราก็จะเจอคนในชีวิตที่แบบเป็นคนยังไงวะหมายถึงว่าแบบมองไม่ออกอะไรอย่างงี้เนาะแต่คืออันนี้คือเราก็รู้สึกว่าโอเคเราคิดว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็เป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเราก็สามารถไว้ใจแล้วก็เป็นคนรู้สึกว่าเป็นคนจริงใจเป็นคนจริงใจทั้งคู่อ่ะมาเจอกันมันก็รู้สึกว่ามันก็ดีใจที่ได้เจอคนแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆเรียกว่าได้แล้วเพราะว่าคือพอผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะๆจากที่ไม่เข้าใจกันคิดไม่เหมือนกันบ้างนู่นนี่มันก็เป็นปกติอยู่แล้วแต่พอมาคุยกันมันในโลกนี้มันมีคนไม่กี่คนหรอกที่เวลาเราผิดแล้วเรายอมรับผิดหรือว่าเวลาเราไม่เข้าใจกันแล้วเต็มใจที่จะมาคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วปัญหามันเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นก็ต้องขอบคุณอุปสรรคต่างๆที่ทำให้รู้สึกว่าทุกวันนี้เราเข้าใจกันมากขึ้นเราสนิทกันมากขึ้นไม่งั้นถ้าอะไรมันราบรื่นไปทุกอย่างมันก็จะไม่สักวันมันก็จะมันถือว่าแบบคือถ้าทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดมันก็คงไม่ดีแบบนี้ครับเหมือนผมเคยคิดในช่วงที่เราแบบว่าไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นเราเมื่อก่อนเนี่ยเราจะแบบเห็นคนนี้ไม่โอเคเราก็จะช่างมันแล้วไงวะไปจัดการตัวเองดิเราก็จะเดินออกถ้าโอเคแล้วโอเคค่อยเจอกันซึ่งพอมาถึงตอนเนี้ยมันเหมือนผมเรียนรู้ตัวเองเยอะมากแบบไม่รู้เลยว่าตัวเองทำแบบนี้ได้แบบผมเคยคิดว่าถ้าผมกับ BS ไม่ได้เล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วเราไม่ได้รู้จักกันแต่เราอยู่ค่ายเดียวกันคือ BS ก็เข้ามาค่ายแล้วก็ผมอาจจะแบบว่าเดินเจอกันอยู่เป็นผู้จัดการใช้ผู้จัดการเดียวกันอะไรเงี้ยเดินเจอกันก็แค่ทักกันสวัสดีครับแล้วก็เดินออกไม่ได้มี conversation อะไรต่อใช่ผมคิดไม่ออกนะแบบคิดไม่ออกจริงเพราะว่าไม่รู้เลยว่าทำไมถึงคิดไม่ออกเพราะว่าเราเหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะมากจริงในช่วงเวลาพีเรียดในการถ่ายซีรีส์มันเหมือนเกือบ2 ปีใช่มันแบบในช่วงวันแรกที่เจอกันผมก็แบบรู้สึกว่ามันก็แค่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราต้องทำงานคนนี้แค่ทำงานก็โอเคทำงานแล้วไงก็แค่แยกย้ายแต่พอแบบผ่านจุดนั้นมามันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะจนแบบผมพูดออกมาไม่ได้จริงอย่างที่วิลเลียมบอกตอนนั้นนะคือถ้าเป็นในกรณีนั้นที่ไม่ได้มีซีรีส์เรารู้สึกว่าเราเป็นแค่คนในค่ายเดียวกันหรือผู้จัดการเดียวกันไม่ได้แบบมี deep connection อะไรกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราจะไม่รู้เลยนะว่าต่างคนต่างจะไม่รู้เลยว่าลึกๆแล้วเราเป็นคนยังไงเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนที่มีอัมเมอร์สูงทั้งคู่อะไรเงี้ยเป็นคนที่มีเกราะหนามากคือคนที่เราเจอแบบผิวเผินจะไม่มีทางรู้เลยว่าจริงแล้วเราเป็นคนยังไงแต่พอได้มารู้จักกันจริงๆเป็นคนแบบนี้เนาะอะไรเงี้ยต่างคนต่างแบบเรียนรู้กันและกันอะไรเงี้ยครับผมใช่เพราะว่าจริงๆแล้วคือ
เหตุผลเลยนะที่ต้องเรียนรู้กันและกันเพราะว่าเราเป็นพาร์ทเนอร์กันอะมันไม่มีทางที่จะแค่แบบเจอกันแค่งานเสร็จงานบายบายกลับบ้านอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วคือพอมาเป็นตรงเนี้ยรู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่ทำอะเพราะว่าผมเป็นคนที่ต้องสบายใจถึงทำต้องรู้สึกถึงทำไม่ได้เป็นคนที่รู้สึกว่าแบบอ๋อต้องทำเหรอทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ชอบแบบนั้นใช่เพราะว่าทั้งคู่นะเป็นคนที่ถามมิโก้เลย บังคับไม่ได้ ไม่ใช่แบบว่าทำนี้ให้หน่อยโอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นถามทำไมต้องทำนู่นนี่คือตีกันได้เลยตีกันได้เลยอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่มันก็เลยต้องแบบเรียนต้องรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องของจริงๆก็ยังอยากแสดงให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนพบเรามากขึ้นพบผลงานของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าสิ่งที่อยากพัฒนาก็คือเรื่องการร้องการเต้นการขึ้นเวทีนี่แหละครับเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่เราเพิ่งทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ใหม่มากๆก็รู้สึกว่าแบบก็ยังอยากมั่นใจอยากขึ้นเวทีแล้วไม่สั่นอย่างเงี้ยเพราะเขาแบบจับไมค์บางทีแบบไม้เปียกอะไม้เปียกอะมือเหงื่อแตกอะไรเงี้ยใช่ก็ผมก็จะคอยแชร์ว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่แบบว่าเราแบบว่าเราเคยตัวเช่นแบบว่าคือเราอะทำงานมาตลอดทำงานมาแบบในวงการเพลงร้องเพลงเงี้ยคือแบบบางทีเราพูดว่าก็ร้องแค่นี้แหละแต่จริงเขาไม่มันคือร้องยากกว่านั้นจริงๆถ้าในการคนใหม่ๆมากๆจะแบบท่อนแค่นี้มันร้องยากนะซึ่งแบบมาอยู่ใน POV เราอะมันร้องง่ายนะซึ่งแบบเราต้องเอาตัวเองเปลี่ยนอีกประเด็นหนึ่งที่แบบต้องคุยกันก็คือเรื่องนี้ครับเพราะว่าหมายถึงว่าแบบมันก็จะมีพาร์ทที่ผมรู้สึกว่าผมสอนน้องเนาะแต่ตอนนี้อย่างพาร์ทอะไรแบบนี้ผมก็ต้องเรียนรู้จากน้องเป็นน้องสอนผมแทนถ้าสมมติผมมีซีรีส์อีกผมอยากจะแสดงให้ดีขึ้นเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราแบบว่ามาดูตัวเองเล่นเนี่ยรู้สึกว่าซีนนี้ถ้าเป็นเราตอนนี้เราจะทำได้ดีกว่านี้แบบเราคิดเยอะมากแบบว่าสมมติถ้าเราแบบเราลองเล่นดูเราลองแบบไอซีนเนี้ยมันดูแบบไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเราตอนนี้มาเล่นอ่ะน่าจะดีกว่านี้เราน่าจะแบบว่าเล่นแล้วดูว่าดูแล้วสบายตากว่านี้แต่ทุกคนเป็นหมดใช่ก็ทุกคนเป็นหมดก็เลยแบบว่าโอเคอยากจะแบบว่าถ้ามีซีรีส์อีกก็อยากจะลองแบบว่า develop ด้านนี้ครับผมแปลกดีครับเพราะว่าปกติเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยผมจะคอยดูของคนอื่นไม่ใช่ของคนอื่นแบบว่าเวลาเราแบบเราเลื่อนอะไรเงี้ยแบบเทรนดิ้งก็เลื่อนอ๋อมันก็มีชื่อคนนี้ชื่อบ้านเราอย่างเงี้ยซึ่งแบบพอมีชื่อมิลเลอร์เบสขึ้นผมรู้สึกว่าดีใจว่ะที่แบบว่าวันนี้แบบได้เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยดีใจครับคือจริงๆมันเพิ่งมาถูกคนพบเมื่อแบบก็ช่วงซีรีส์เนี่ยแหละเนาะรู้สึกว่าก็แปลว่าถ้ามีคนรู้จักแฮชแท็กเนี้ยแปลว่ามีคนรู้จักเราแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจครับผมที่มีแล้วก็ดีใจที่คนพบเราอะไรเงี้ยครับจริงๆผมคาดหวังอยู่แหละเพราะว่าเหมือนเราแบบคือเราตั้งใจมากมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็เป็นบทนำของ PS ซึ่งแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่เราเอาตัวเองคือเราเปลี่ยนตัวเองเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เยอะมากแล้วแบบถ้ามันprocess มันแบบอาจจะยากมากแต่ว่าพอแบบ result มันออกมาดีก็จบทุกอย่างแบบมันคือสิ่งที่เราคาดหวังว่าแบบว่ามันจะดีซึ่งแบบว่าคือในมุมที่เราแสดงรู้สึกว่าเราทำเต็มที่ณเวลานั้นแล้วแต่ว่าถ้าในผลงานถ้าแบบทุกคนชอบผมก็ดีใจเพราะเป็นผลงานที่ผมภูมิใจจริงๆก็คาดหวังครับผมแต่ว่าเพราะว่าคาดหวังเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเราตั้งใจกับผลงานนี้มากเราแบบทุกครั้งที่ไปออกกองเราจะดีใจที่ได้ไปออกกองเรารู้สึกว่าเราคาดหวังแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราคุยกันตลอดว่าถ้ามันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือความรู้สึกผมคือต่อให้ไม่ดังหรือว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็เป็นซีรีส์ที่เรากล้าจะกลับมาดูเป็นซีรีส์ที่บอกว่าเราภูมิใจที่เราได้เล่นด้วยกันก็พอแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบซีรีส์เรื่องนึงจะดังไม่ดังมันไม่ได้แบบมีปัจจัยแค่1-2 อย่างมันแบบปัจจัยหลายอย่างมากมายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบแค่เราทำออกมาให้ดีแล้วเป็นผลงานที่เราภูมิใจอ่ะก็ดีใจแล้วครับ
ฝากซีรีส์ Tempo Harder Skips a Beat ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมเป็นผลงานที่พวกเรานะครับภูมิใจแล้วก็ตั้งใจทำขึ้นมามากจริงๆนะครับผมก็ออนแอร์นะครับทุกวันศุกร์นะครับเวลา 20:30 ทางช่อง GMM25 ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ถ้าสมมติดูแล้วแบบยังไม่สะใจพอนะครับ ก็สามารถไปดู Netflix ครับผม3:30ครับวันศุกร์เหมือนกันครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ That's all for today. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you in another episode very soon.